สุดโอ้โหเจอหินยักษ์โอ้สุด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 สุดโอ้สุดลายน้ำตกโอ้โหยังเดือดครับเราจะขึ้นตรงไหนได้วะนี่โอ้เสื้อนู่นของสารนู้นยังใสครับตรงนู้นใสมากไอ้ตรงนู้นอะแอ่งนู้นอะสุดยอดเลยเราไปเล่นคลองหนึ่งดีกว่าไม่แน่ใจต้องลงไปดูฮึบลงอ่ะโอ้โหได้ปะวะได้โยไปได้โยไปได้โอ้นี่แหละที่ผมไม่ค่อยชวนใครมาใครจะมาด้วย ใครจะมาเนี่ยประมาณ90 เซน80 เซนฮะโอ้ยคนลึกขึ้นตรงไหนดีวะเราต้องกลับบนยอดอุ้ยเกือบแข็งอุ้ยถ้าแข็งนี้จบเลยแข็งลงไปนี้งานงอกแล้วเนี่ยแย่กว่าโซ่ตกอีกขับดีๆครับแหมน้ำใสแจ๋วฮะนี่เราลายท่องเที่ยวครับแบะเรื่อยต้องขึ้นดีๆนะเนี่ยตรงนี้ต้องเลือกลายดิโอ้โหสุดยอดไปเลยจอร์จโอ้โหเกือบเค้งโอ้โหดิฟเฉยว่ะต้องปล่อยครับชันจริงลงมาแล้วโอ้โหสุดยอดไปเลยลูกพ่อจอดนี้ได้ถ่ายรูป ถ่ายรูปก่อนนะลูกพ่อโอ้โหเหี้ย